ได้ยินเรื่องตำนานเปรตวังบ้านปืนไหมคะน่าจะเกิดขึ้นช่วงรัชกาลที่ 8 นะครับเพราะว่าตรงนี้ถูกทำให้เป็นค่ายทหารแล้วก็มีเสียงโหยหวนเสียงแหลมกรีดร้องเป็นประจำทุกคืนเป็นสิ่งที่ทหารได้ยินบ่อยจนทุกคนขนหัวลุก Princess Vlog EP นี้หม่อมเปิดพระรามราชนิเวศหรือวังบ้านปืนพระราชวังกลางเมืองเพชรบุรีหลายคนอาจเคยเห็นแต่ภายนอกไม่เคยได้เห็นข้างในจริงๆเพราะโดยปกติแล้ววังแห่งนี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปอีกยุคหนึ่งคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นวังบ้านปืนในมุมที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นมาก่อนอย่างแน่นอนวันนี้มาเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ก็ต้องชวนคนรู้เรื่องประวัติศาสตร์มาด้วยสวัสดีค่ะคุณอดิศักดิ์ สวัสดีครับ จากประวัติศาสตร์นอกตำราชื่อประวัติศาสตร์นอกตำรามาจากอะไรคะตรงๆเลยครับทุนกระหม่อมก็คือสิ่งที่ไม่ได้บรรจุไว้ในตำราข้อมูลทางประวัติศาสตร์มันเยอะมากจนใส่ในตำราไม่หมดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่กล้าเล่าไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดเป็นแบบ untold history คุณอดิศักดิ์กล้าพูดเหรอ ก็บางเรื่องก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันทุนกระหม่อมแต่ก็คิดว่ามันเป็นงานวิชาการครับแล้วทำไมถึงชอบประวัติศาสตร์เพราะว่าประวัติศาสตร์มันทำให้เรารู้ปัจจุบันว่าเรามาจากไหนถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเราตาบอดข้างหนึ่งแต่ถ้าเราเชื่อประวัติศาสตร์มากเกินไปตาบอดทั้งสองข้างเลยเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่เราต้องค้นคว้าต้องวิเคราะห์ต้องถกเถียงครับโอเคงั้นวันนี้เราก็น่าจะคุยกันสนุกถ้าไม่บอกว่าอยู่เพชรบุรีก็จะนึกว่าอยู่ยุโรปครับซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าอันนี้เป็นการจำลองพระราชวังในประเทศเยอรมันเอามาไว้ที่นี่วันวังไหนในเยอรมันเนี่ยครับมีชื่อว่า Neues Palais อยู่ที่พอสดัมที่ใกล้ๆเบอร์ลินวังพอสดัมครับซึ่งตอนนั้นรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปแล้วก็ได้มีการเลี้ยงต้อนรับโดยพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 ที่นั่นและอีก13 ปีต่อมาก็เลยกลายเป็นวังแห่งนี้ครับแล้วใครเป็นคนสร้างให้ล่ะคะสถาปนิกผู้ออกแบบเนี่ยค่ะจะเป็นสถาปนิกชาวเยอรมนีก็คือมิสเตอร์คาร์ล ดอริงนะคะก็จะเป็นผู้ออกแบบวังแล้วก็ผู้คุมการก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นกรมหลวงดำรงราชานุภาพแต่เขาอยู่เมืองไทยอยู่แล้วเขาดูเหมือนว่าเขาเคยสร้างวังมาหลายวังแล้วใช่ค่ะมิสเตอร์ ดอริงเนี่ยเป็นสถาปนิกชาวเยอรมันที่เข้ามารับราชการในเมืองไทยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะซึ่งนอกจากตัววังบ้านปืนที่เป็นผู้ออกแบบแล้วเนี่ยก็จะมีอีก3วังด้วยกันค่ะก็จะคือวังของพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ค่ะวังวรดิตของกรมหลวงดำรงราชานุภาพแล้วก็ตำหนักสมเด็จวังบุรพาของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ค่ะพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องรอเฝ้าค่ะแต่เดิมเนี่ยค่ะพื้นที่ห้องเนี่ยค่ะจะเป็นห้องโถงโล่งสำหรับไว้ให้ข้าราชบริพารหรือว่าประชาชนเนี่ยค่ะมารอเฝ้าในหลวงที่ท้องพระโรงที่อยู่ด้านในนะคะแล้วเขานั่งกับพื้นเหรอสมัยนั้นน่าจะมีการนั่งพื้นกับเก้าอี้บ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าตอนนี้เครื่องเรือนเราจะไม่ค่อยพบที่นี่ค่ะแล้วทำไมท่านถึงสร้างวังนี้ขึ้นมาล่ะคะสำหรับผมคิดว่ามี2 อที่ดีคืออากาศดีอากาศดีเพราะว่ามีพระราชเลขาหลายครั้งบอกตอนนี้เมืองเพชรอากาศดีมากเลยเหมือนปลายซัมเมอร์ของเยอรมันที่เมืองฮัมบูร์กมันร้อนจะตายเลยปลายซัมเมอร์เยอรมันเลยแล้วทรงมีพระราชเลขาด้วยว่าอากาศเมืองเพชรนี่ร้อนจริงนะกลางวันพอฝนตกแล้วจะเย็นกลางคืนใกล้รุ่งเนี่ยต้องห่มผ้าเลยนะครับที่สำคัญคือแพทย์ประจำพระองค์เนี่ยบอกว่าเมืองเพชรเนี่ยดีที่สุดมากกว่าที่ใดๆในประเทศไทยโดยเฉพาะไม่มียุงเลยอันนี้คือคงสำคัญมากส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นท้องพระโรงในการออกว่าราชการของพระมหากษัตริย์นะคะปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีแบบจำลองของตัววังบ้านปืนให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหลักของอาคารค่ะจะอยู่ทางทิศตะวันออกนี่เข้าทางนี้ใช่ค่ะแล้วด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีค่ะแล้วก็ตัวอาคารที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะจะเป็นอาคารหลักซึ่งที่เนี่ยจะมีการสร้างอาคารรองเป็นปีกยื่นออกไปทั้งทางฝั่งทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกด้วยค่ะ
ก็จะเป็นห้องเสวยค่ะ ซึ่งการประดับตกแต่งของตัววังบ้านปืนเนี่ยค่ะแต่ละห้องก็จะใช้วัสดุแล้วก็เรื่องของสีสันเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวห้องเสวยเนี่ยค่ะก็จะใช้การประดับด้วยกระเบื้องสีเหลือง เนื่องจากว่ามีความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่กระตุ้นให้มีความอยากอาหารค่ะก็คือจะทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็อยากทานอีกเนี่ยค่ะ แต่ก็มีพวกนี้ก็ประดับไว้ตั้งแต่สมัยโน้นอยู่นะ ที่เป็นลูกกรงอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือจะตั้งแต่ในสมัยสร้างตัววังเลยค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบตกแต่งของเยอรมันที่เราเรียกกันว่าแบบจุงเก้นสติลค่ะ ด้านนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยทางกรมศิลปากรนะคะมีการบูรณะแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นสวนหย่อมมีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งแต่เดิมอะค่ะพื้นที่บริเวณคอร์ตตรงเนี้ยค่ะจะเป็นคอร์ตแบดมินตันที่ในหลวงรัชกาลที่6อะค่ะได้มาทรงแบดด้วยในคราวที่เสด็จประพาสในช่วงปี 2529อะค่ะกรมศิลปากรเข้ามาบูรณะตัววังบ้านปืนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการศึกษาตัววังที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็ไปเจอวังบางขุนพรหมที่นายดอลริงเนี่ยเป็นผู้ออกแบบก่อสร้างเหมือนกันแล้วก็บริเวณนั้นนะคะขอดตรงกลางเขาทำเป็นสวนหย่อมแบบยุโรปแล้วก็ตรงกลางของสวนเนี่ยจะมีอ่างน้ำพุทางกรมอะค่ะก็เลยนำรูปแบบที่วังบางขุนพรหมเนี่ยมาใช้กับที่พระรามราชนิเวศหรือว่าวังบ้านปืนนั่นเองในห้องบรรทมของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะก็จะมีห้องส่งน้ำอยู่ด้วยค่ะคือเป็นออริจินอลเลยเป็นออริจินอลค่ะเป็นห้องน้ำที่เป็นออริจินอลเหมือนอ่างจากุซี่เป็นจากุซี่ใช่ค่ะแล้วก็นี่อ่างน้ำเป็นอ่างอาบน้ำที่มีปรับอุณหภูมิได้ค่ะแล้วก็ปรับระดับน้ำที่ว่าจะเป็นกระจายตัวเยอะซื้อมาจากยุโรปเลยใช่ค่ะที่ปรับละอองน้ำแล้วก็จะมีตัวชักโครกที่เป็นเหมือนของปัจจุบันด้วยคือมีอยู่แล้วใช่ไหมใช่ค่ะอันนี้เป็นของที่อยู่ที่ติดวังตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะแล้วมีเรื่องน่าขนลุกอะไรเกี่ยวกับวังนี้บ้างไหมคะได้ยินเรื่องตำนานเปรตวังบ้านปืนไหมคะน่าจะเกิดขึ้นช่วงรัชกาลที่8นะครับเพราะว่าตรงนี้ถูกทำให้เป็นค่ายทหารแล้วก็มีเสียงโหยหวนเสียงแหลมกรีดร้องเป็นประจำทุกคืนเป็นสิ่งที่ทหารได้ยินบ่อยจนทุกคนขนหัวลุกเดี๋ยวนี้ได้ยินไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วครับเพราะว่าในยุคนั้นมีทหารใจกล้าอยู่คนหนึ่งเสียงหวีดร้องอย่างนี้ก็เลยเอาไฟฉายเนี่ยไปส่องปรากฏว่าเจอสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกระรอกแต่มีปีกมันคือตัวบางครับบางช่างยุนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตำนานเรื่องเปรตวังบ้านปืนก็เป็นอันยุติลงครับเดี๋ยวนี้ไม่มีตัวอย่างนั้นแล้วไม่มีแล้วก็น่าจะถูกกินไปหมดแล้วดูเหมือนว่าได้ยินเรื่องเจ้าจอมก๊กอที่วังนี้คืออะไรนะคือเป็นบุตรีของเจ้าเมืองเพชรนะฮะแล้วเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่5มากเจ้าจอมนี่ทำอาหารเก่งและยังเป็นช่างภาพประจำราชสำนักด้วยเพราะฉะนั้นท่านก็เลยโปรดก็เลยทำให้สมเด็จพระศรีวชิรินทร์ไม่โปรดเสด็จเมืองเพชรเพราะเขาเป็นชาวเมืองเพชรใช่ไหมก็ลูกเราใช่เขาเป็นลูกสาวเจ้าเมืองเพชรก็ไม่โปรดเมืองเพชรรัชกาลที่6ยังบันทึกไว้นะครับว่าเสด็จแม่ขวางก๊กอคือไม่อยากมาก็ก๊กอก็เลยครองเมืองเพชรครองวังนี้ที่ท่านเสด็จเพชรบุรีก็เพราะทรงโปรดปรานเสวยปลาทูอันนี้มีในพระราชเลขาบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยววันจะไปเที่ยวตำหนักพญาไทเนี่ยนะกรมวังเนี่ยไปรับเจ้าจอมมาด้วยมาทอดปลาทูให้เตรียมกระทะเตรียมเตาไว้ให้พร้อมแสดงว่าท่านประณีตมากเกี่ยวกับเรื่องการทอดปลาทูเวลาไปร้านอาหารในปัจจุบันเนี่ยจะมีภาพล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยถอดฉลองพระองค์ภาพนี้ถ่ายโดยเจ้าจอมผมก็เลยคิดว่าในกระทะน่าจะเป็นปลาทูคลิปนี้ทุกหม่อมได้พาทุกคนมาเปิดอีกหนึ่งมุมอันซีนของพระรามราชนิเวศพระราชวังที่เต็มไปด้วยความงดงามและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าหวังว่า EP นี้จะทำให้ทุกคนได้รับความรู้สนุกและมีความสุขไปด้วยกันนะไปแล้วพบกันใหม่ EP หน้าบาย